ทุกคนก็ครั้งนี้นะผมก็มาลุยเดี่ยวเลยนะครับที่อุทยานน้ำตกแห่งชาติห้วยยางครับก็ว่างๆนะฮะวันนี้ว่าจะอยู่เฉยๆซะหน่อยออกมาซะอย่างนั้น静寂の中かすかに響くเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะเห็นรังมดก่อนเลยนะความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับเหมือนจะย้ายรังหนีฝนนะผมก็โดนกัดไปจึก2 จึกนะครับเขาก็มาต้อนรับก่อนเลยทุกคนเราก็มาอุทยานน้ำตกห้วยยางนี่คืออากาศจริงๆทุกคนแล้วก็จังหวะที่ผมมาที่เนี่ยนะของจริงก็สวยมากเลยนะครับแบบสวยอะนะแล้วก็ถ่ายออกมาก็สวยนะฮะแบบกำลังดีเลยนะมันน่าจะเป็นแบบช่วงหน้าฝนพอดีเลยนะครับประมาณนี้เลยครับถ่ายออกมาแล้วสวยมากถ่ายอากาศเย็นทีครับพอดีว่ามานะฮะแล้วเดินหลงนะครับเขินมากเลยนะฮะทางจะเดินยากแล้วก็แปลกๆเหมือนจะมีแบบทางปิดทางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาก็จะไม่มีลูกศรไม่มีอะไรเลยนะก็เลยมีการหลงกันนะฮะปกติถ้าอาจจะมีคนมาบ้างอะไรบ้างก็จะมีคนเยอะนะแต่ว่าที่นี่มันปลอดภัยมากเลยนะครับนี่ก็คือน้ำตกชั้นที่1นะครับว้าวทุกคนตูมนะครับมีน้ำนะเดินต่อเลยโอ้ยเดินหลงไม่ก็ฉันหลงไปเกือบ20 นาทีนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลาเที่ยวแล้วเสียเวลาเลยครับเดินต่อฮะนี่นะครับทุกคนนี่ก็คือต้นทองหลางนะนะฮะหายโคตรใกล้ครับตอนนี้เดินต่อนะฮะจะต้องมีสติตลอดเวลาครับ ต
ที่นี่นะครับมดเยอะมากทุกคนต้องระวังนะแต่ว่าที่ผมรู้คือแม่นะฮะเจ้าหน้าที่นะครับคือหล่อมากเป็นทางไหนนะเราอาจจะต้องว่ายน้ำผ่านไปดูว่าโหนี่ปลาพวงทุกคนเจอนะนี่น้ำขุ่นนะฮะเพราะว่าดูแล้วเหมือนจะแบบฝนตกนะ ก็นี่นะคะทุกคนปลามาส่งเราเขาก็กินอาหารนะฮะไม่คือผมมาหลงแล้วนะทุกคนคือมันไม่น่านะไม่ประเด็นเนี่ยดูแล้วแน่เนี่ยคนชั้น3มันอ่ะชั้น4อะครับว้าวดูกันไหมมันไม่ไกลอะผมเดินหลงทุกคนโอ้นี่เฮ้ยทางดีเลยอ่ะปามันไม่ได้ก็มาอธิบายคร่าวๆนะครับพอดีว่าผมเองก็ต้องรีบนะครับรีบกลับเพราะว่ามาถึงที่นี่ก็บ่าย2แล้วนะครับแล้วฝนตกด้วยนะครับอุทยานที่จะปิดบ่าย4 โมงครึ่งนะครับ แกว่ง ส่วนตัวทากมันไม่มีเลยนะครับที่นี่ถ้ามีแล้วก็มันก็ไม่น่ากลัวอะไรมากนะครับทุกคน โอ้ไม้พันนะฮะสวยงามทุกคนทางเดินเป็นแบบนี้นะครับตั้งแต่เดินที่อุทยานมายังไม่เคยใช้ไม้เดินใช้ไม้ปีนเลยนะครับนี่ก็ใช้ครั้งแรกเลยครับ จริงคนธรรมดามาไม่ได้อะเนี่ยถ้าแบบแม่งไม่ฟิตเนี่ยครับโอ้ ทางเดินรวมทั้งหมดนะผมว่าไม่ถึง1 กิโลนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นทางขึ้นเขานะเอาเดินไปเดินมาขึ้นมาชั้น5แล้วนะครับเนี่ย โอ้ชั้นนี้แหละนะครับที่เล่นน้ำนะปลาโอ้น้ำตกสะอาดทุกคนนี่นะอยากไปต่อทุกคนแต่ว่าไม่ไหวว่ะ
คือบอกเลยนะครับท่านผู้ชมคือทางเดินตรงเนี้ยนะครับ มันไม่หมูเลยนะครับ ผมจำเป็นต้องใช้ไม้เดินป่าของผมออกมาช่วยเดินนะฮะเป็นไม้แบบคอยช่วยค้ำนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่แนะนำเลยนะครับว่า ถ้าร่างกายไม่ฟิตหรือว่าผู้สูงอายุนะฮะหรือเด็กๆนะครับอันตรายแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่นะครับก็มีข่าวสมัยก่อนนู่นนะฮะถ้าเกิดขึ้นไปชั้น6ชั้น7ชั้น7อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะทางอันตรายมากครับทุกคนตรงนี้เล่นน้ำได้นะครับแต่ดีมากเลยนะฮะจุดเล่นน้ำเลยนะครับแต่ว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นนะครับโอเคนะครับที่นี่นะครับได้ประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับปี2534ครับเป็นอุทยานลำดับที่74ของประเทศไทยมีพื้นที่161ตารางกิโลเมตรครอบคลุมป่าไม้และภูเขาสูงชันนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็เช่นน้ำตกนะครับที่นี่นะฮะก็เป็นน้ำตกห้วยยางนะครับน้ำตกเขาลานน้ำตกหินดาดนะครับมีเส้นทางธรรมชาติเหมาะแก่การที่ชอบคนที่ชอบธรรมชาติมากๆนะครับอยากมาพักผ่อนแบบชิลๆครับต้นกระบองเพชรกำลังแตกเลยนะง่วงนอนโอ้นี่คือทางลงนะครับก็โอ้ดูนะกลับกันนะครับเพราะว่าเวลาหมดโอ้ผีเสื้อโอเคแล้วเราก็ลงแล้วนะฮะ ท่านี้น่าเล่นมากนะ ตรงนี้แล้วก็จุดที่เจ้าหน้าที่จะอยู่กันนะครับเขาก็จะอยู่กันตรงนี้นะครับถ้าไปชมตรงนี้นะฮะก็เราก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะสักพักใหญ่ๆเลยนะก็คุยกันเล่นๆนะฮะโอเคที่นี่นะครับก็ถ้ามันสวยงามก็จริงนะแต่ว่ามันเดินยากนะครับมันก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวพลาดกันบ้างนะถ่ายรูปตกไปสมัยก่อนก็มีนะฮะออกข่าวนะครับก็มีตุยบ้างนะฮะก็ออกข่าวกันไปแล้วนะครับมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับเคยเห็นวาบๆนะก็เดินกันด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องมีสกิลในการเดินพอตัวเลยนะการทรงตัวนะครับอย่างผมเนี่ยเล็บนิ้วก้อยฉีกเหมือนกันนะคือมันก็ไม่ธรรมดานะฮะที่นี่แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ใกล้จบลงแล้วครับท่านผู้ชมยังไงเนี่ยนะก็
กด Subscribe ให้ผมนะ กดทีเดียวนะ ฝากกดด้วยนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนผมทั้งนั้นแหละประมาณนั้นนะ ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ ก็ขออภัยถ้าท้ายคลิปผมยกขาขึ้นมานะพอดีมันไปบาดเจ็บตรงนั้นจริงๆนะมันลื่นปึ๊ดเดียวเองนะอยู่ในรองเท้าด้วยนะครับ ข้างบนนะ แหม่ถ้าใส่รองเท้าแตะก็คงไม่ลื่นนะทุกคนคงไม่แบบเต็บฉีกนะเนี่ย ผมว่าสวยมากด้วยนะนะครับ แล้วถ้าใส่รองเท้าเดินป่าจริงๆเลยนะมันก็เหม็นอีกอะทุกคนเท้าผมก็มีกลิ่นด้วยนะก็แบบดูแลยากเหลือเกินนะฮะตั้งแต่สมัยทำงานแล้ว ดีอ่ะ แต่เอาจริงๆนะทุกคนก็ที่ในอุทยานแห่งประเทศไทยเนี่ยผมว่าปลอดภัยมากนะผมว่ามาตรฐานที่เจ้าหน้าที่ดูนะมีทุกจุดและดีนะก็จริงๆไม่มีอะไรน่ากลัวนะถ้ากลัวก็คือมโนไปเองทั้งนั้นนะทุกคนมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับแต่ผีเสื้อสวยดีนะฮะมาดูผีเสื้อกันแล้วก็จะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆที่มันเราไม่ค่อยเห็นและหายากนะมีแต่ความสวยงามที่รอเราอยู่นี่ทุกคนเป็นที่นั่งกินข้าวนะที่อุทยานเฮ้ยสวยมากนะเนี่ยทั้งหมดแล้วก็เนี่ยนะ ก็นี่นะฮะก็นิ้วก้อยนะครับก็ฉีกไปนะครับเรียบร้อยนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยที่ทานอาหารนะครับสวยงามมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าทำไมอาหารถึงอร่อยขนาดนี้นะฮะตอนแรกนึกว่าจะแบบติดเค็มอะไรนะผมสั่งกะเพราเนื้อสับนะครับไข่ดาวนะนัวมากนะทุกคนแล้วก็มะพร้าวนะถ้ามาช่วงหน้านี้นะครับเดือนนี้นะโอ้โหกำลังดีเลยนะครับ ไม่เริ่มชอบ ฟินมากนะครับมาลองกันนะครับมาลองยังเสียดายเลยว่าอยากจะกินให้มากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าเราต้องไปกินต่ออีกหลายร้านเลย